ในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่และเงียบสงัดมนุษยชาติเฝ้ามองดวงดาวนับล้านดวงด้วยความหวังเพื่อค้นหาคำตอบต่อคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเราอยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้หรือยังมีเพื่อนบ้านรอคอยการค้นพบอยู่ท่ามกลางหมู่ดาวโครงการ Breakthrough Starshot ได้เปิดศักราชใหม่ของการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ด้วยแนวคิดที่จะส่งฝูงยานขนาดจิ๋วที่เรียกว่า Starship เดินทางสู่ระบบดาวที่ใกล้ที่สุดด้วยความเร็ว 20% ของความเร็วแสงหรือประมาณ 60,000 กิโลเมตรต่อวินาทีด้วยอาศัยแรงขับเคลื่อนจากเลเซอร์พลังงานสูงจากพื้นโลกเพื่อพิชิตระบบดาว Alpha Centauri และไขความลับของดาวเคราะห์ปริศนา Proxima b ซึ่งอาจเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตภายในระยะเวลาเพียง 20 ปีในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสำรวจภารกิจข้ามดวงดาวอันท้าทายเพื่อค้นหาคำตอบของการมีอยู่ของชีวิตนอกโลกผ่านยานอวกาศขนาดเล็กน้ำหนักไม่กี่กรัมในการเดินทางสู่ Proxima b การสำรวจที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อจักรวาลไปตลอดกาลครับในความมืดมิดของอวกาศระบบดาว Alpha Centauri ซึ่งอยู่ห่างจากโลก 4.37 ปีแสงหรือประมาณ 41 ล้านกิโลเมตรถือเป็นประตูด่านแรกสู่ดวงดาวเพื่อนบ้านของมนุษยชาติความฝันที่จะเดินทางไปถึงดาวฤกษ์ดวงนี้มีอยู่ในใจของนักวิทยาศาสตร์มานานหลายศตวรรษแต่ด้วยระยะทางอันมหาศาลจึงเปรียบเสมือนกำแพงที่ยากจะข้ามผ่านหากใช้เทคโนโลยีจรวดปัจจุบันอย่างยาน Voyager การเดินทางอาจต้องใช้เวลายาวนานถึง 30,000 ปีแม้กระทั่งแสงซึ่งเป็นสิ่งที่เดินทางเร็วที่สุดในจักรวาลยังต้องใช้เวลากว่า 4 ปีจึงจะไปถึงทว่าในช่วง 50 ปีที่ผ่านมามนุษยชาติได้สร้างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดดจากคอมพิวเตอร์ขนาดเท่าห้องสู่สมาร์ทโฟนในฝ่ามือและการเหยียบดวงจันทร์สู่การสำรวจดาวอังคารและในวันนี้โครงการ Breakthrough Starshot ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 2016 โดยยูริ มินเนอร์ สตีเฟน ฮอว์กิงและมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กได้จุดประกายความหวังครั้งใหม่ด้วยวิสัยทัศน์ที่ท้าทายคือการส่งยานอวกาศขนาดเล็กที่ขับเคลื่อนด้วยเลเซอร์พลังงานสูงให้เดินทางด้วยความเร็ว 20% ของความเร็วแสงหรือประมาณ 216 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อไปถึง Alpha Centauri ในเวลาเพียง 20 ปีและใช้เวลาอีก 4 ปีในการส่งข้อมูลกลับมายังโลกจากภารกิจที่เคยดูเหมือนจินตนาการได้กลายเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ภายในช่วงอายุคนของเราการเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่ท้าทายขีดจำกัดทางเทคโนโลยีแต่ยังท้าทายจินตนาการของมนุษยชาติในการก้าวไปสู่ดวงดาวอีกด้วยหัวใจสำคัญของภารกิจสู่ Alpha Centauri คือยานอวกาศขนาดจิ๋วที่ชื่อว่า Starship ยานแต่ละลำนั้นมีน้ำหนักเพียงไม่กี่กรัมขนาดเทียบเท่ากับแผ่นสติกเกอร์แต่ว่าภายในนั้นอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยทั้งกล้องถ่ายภาพระบบนำทางอุปกรณ์สื่อสารและแหล่งพลังงานซึ่งทั้งหมดนี้ถูกย่อส่วนลงในไมโครชิปเพียงชิ้นเดียวอันเป็นผลมาจากความก้าวหน้าตามกฎของมัวที่ทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นมีขนาดเล็กลงแต่ทรงพลังยิ่งขึ้น Starship จึงเป็นยานอวกาศเต็มรูปแบบที่เล็กที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งรวมทุกอย่างไว้ในชิปน้ำหนักเบาเพียงไม่กี่กรัมและใช้แสงเลเซอร์เป็นแรงขับเคลื่อนแทนเครื่องยนต์จรวดแบบดั้งเดิมลองจินตนาการถึงฝูงยาน Starship นับร้อยนับพันลำที่พุ่งทะยานพร้อมกันไปยังเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไป 4.37 ปีแสงเพื่อให้ภารกิจอันยาวนานนี้สำเร็จลุล่วงและเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จปัญญาประดิษฐ์หรือ AI จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการปรับแก้เส้นทางการบินเพื่อหลบหลีกฝุ่นอวกาศประมวลผลข้อมูลภาพถ่ายและบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้ยานนั้นสามารถทำงานได้ตลอดภารกิจสิ่งที่ทำให้ Starship สามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงไม่ใช่เพียงเพราะขนาดที่เล็กแต่เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเรือใบสุริยะซึ่งเป็นแผ่นฟิล์มบางเฉียบที่ทำจากวัสดุนาโนมีความหนาเพียง50นาโนเมตรหรือบางกว่ากระดาษถึง 2,000 เท่าแต่ว่ามีความแข็งแกร่งและสะท้อนแสงได้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อลำแสงเลเซอร์กำลังสูงจากโลกพุ่งเข้าชนพลังงานจากแสงจะถูกเปลี่ยนเป็นแรงขับเคลื่อนมหาศาลผลักดันยานให้พุ่งทะยานไปข้างหน้าโดยไม่ต้องสิ้นเปลืองน้ำหนักไปกับเชื้อเพลิงนอกจากนี้โครงการยังได้นำแนวคิดเศรษฐศาสตร์ของขนาดหรือ Economy of Scale มาประยุกต์ใช้ด้วยการผลิตยาน Starship จำนวนมหาศาลในราคาที่เทียบเท่ากับสมาร์ทโฟน1เครื่องการผลิตจำนวนมากไม่เพียงช่วยลดต้นทุนแต่ยังสร้างความซ้ำซ้อนทำให้ภารกิจมีความยืดหยุ่นสูงแม้ยานบางลำจะเสียหายระหว่างทางแต่ฝูงยานที่เหลือยังคงมุ่งหน้าสู่เป้าหมายต่อไปได้ครอบคลุมพื้นที่สำรวจได้กว้างขวางราวกับตาข่ายที่ทอดไปสู่ดวงดาว
ลายศตวรรษก่อนโยฮันเนส เคปเลอร์นักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ได้เขียนจดหมายถึงกาลิเลโอในปี 1610 พร้อมวิสัยทัศน์อันล้ำสมัยว่าด้วยเรือและใบเรือที่สร้างขึ้นเพื่อสายลมจากฟากฟ้าผู้คนจะกล้าก้าวสู่ห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่แนวคิดนี้ได้รับการต่อยอดโดยนักวิทยาศาสตร์โซเวียตในปี 1924 และในทศวรรษที่ 1970 นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันโรเบิร์ต ฟอร์เวิร์ดได้เสนอให้ใช้ลำแสงเลเซอร์ขับเคลื่อนเรือใบสุริยะเพื่อพิชิตระยะทางระหว่างดาวจินตนาการของเคปเลอร์เมื่อ 400 ปีก่อนได้กลายเป็นความจริงเมื่อองค์กรสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือจาซ่าส่งยานอิคารอสซึ่งติดตั้งเรือใบสุริยะหนาเพียง 7.5 ไมโครเมตรแต่กางออกได้กว้างถึง 14 เมตรเดินทางถึงดาวศุกร์ได้สำเร็จในปี 2010 นับเป็นข้อพิสูจน์แรกว่าเรือใบสุริยะนั้นสามารถนำพามนุษยชาติไปสู่อวกาศอันไกลโพ้นได้จริงเพื่อขับเคลื่อนยาน Starship สู่ Alpha Centauri โครงการ Breakthrough Starshot นั้นได้ออกแบบระบบเลเซอร์ขนาดยักษ์บนพื้นโลกที่มีกำลังสูงถึง 100 กิกะวัตต์ซึ่งต้องใช้แหล่งพลังงานเทียบเท่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระบบนี้เรียกว่า Phase Array ซึ่งเป็นการรวมเลเซอร์จำนวนมากให้ทำงานประสานกันเพื่อสร้างและยิงลำแสงอันทรงพลังไปยังเรือใบสุริยะของยานแต่ละลำผลักดันให้ยานพุ่งทะยานด้วยความเร็ว 20% ของความเร็วแสงหรือราว 60,000 กิโลเมตรต่อวินาทีทำให้การเดินทางอันยาวไกลนี้ใช้เวลาเพียง 20 ปี อย่างไรก็ตามภารกิจนี้ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาโดยได้มีการทดสอบยานต้นแบบชื่อ Sprite ขนาด 3.5 เซนติเมตรหนัก 4 กรัมขึ้นสู่วงโคจรโลกในปี 2017 และในปี 2019 ยานต้นแบบได้ถูกส่งขึ้นไปที่ความสูง 3,500 เมตรเพื่อทดสอบการทำงานแต่ยังคงมีความท้าทายทางเทคโนโลยีอีกมากที่ต้องแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการสร้างระบบเลเซอร์ที่สมบูรณ์แบบการปกป้องเรือใบอันเปราะบางจากฝุ่นอวกาศและข้อจำกัดด้านความทนทานต่อความร้อนตามกำหนดการแล้วโครงการวางแผนที่จะปล่อยฝูงยาน Starship ชุดแรกในช่วงกลางทศวรรษที่ 2030 การเดินทางจะใช้เวลา 20 ปีและอีก 4 ปีในการส่งข้อมูลกลับมายังโลกซึ่งหมายความว่าเราอาจได้เห็นภาพความละเอียดสูงของ Proxima B เป็นครั้งแรกราวปี 2060 แม้จะฟังดูเป็นอนาคตที่ห่างไกลแต่ดังที่แอนดรูยานนักเขียนเจ้าของรางวัลจากสารคดี Cosmos กล่าวไว้ว่าวิทยาศาสตร์คิดในระดับพันล้านปีในขณะที่สังคมของเรามองแค่ผลประกอบการรายไตรมาสหรือการเลือกตั้งครั้งหน้าการมองการไกลไปอีก 35 ปีข้างหน้าอาจเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำในตอนนี้ในส่วนลึกของจิตใจมนุษย์การค้นคว้าและการผจญภัยคือแรงผลักดันที่ไม่อาจต้านทานได้วันนี้เรากำลังยืนอยู่บนจุดเริ่มต้นของภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่มุ่งสู่ดาวฤกษ์เพื่อนบ้านที่ใกล้โลกที่สุดอย่าง Proxima Centauri ดาวแคระแดงที่มีมวลเพียง1 ใน 10ของดวงอาทิตย์ที่ซึ่งมีความลึกลับรอการค้นพบโดยฝูงยาน Starship เป้าหมายหลักของภารกิจนี้คือดาวเคราะห์ Proxima Centauri b ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่อยู่ใกล้โลกที่สุดซึ่งโคจรอยู่ในเขตเอื้ออาศัยของดาวฤกษ์แม่อันเป็นบริเวณที่อุณหภูมิอาจจะพอเหมาะต่อการมีอยู่ของน้ำในสถานะของเหลวซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตด้วยมวลประมาณ 1.07 เท่าของโลกและมีคาบการโคจรเพียง 11.2 วันทำให้มันเป็นดาวเคราะห์หินที่มีศักยภาพคล้ายคลึงกับโลกของเราแต่ความน่าสนใจของ Proxima b ก็มาพร้อมกับปริศนาที่ท้าทายดาวเคราะห์ดวงนี้อาจถูกล็อกด้วยแรงโน้มถ่วงซึ่งจะทำให้ด้านหนึ่งหันเข้าหาดาวฤกษ์แม่จนร้อนระอุและอีกด้านหนึ่งมืดมิดและเยือกเย็นตลอดกาลสภาวะสุดขั้วนี้อาจทำลายชั้นบรรยากาศและน้ำบนพื้นผิวได้ถึงกระนั้นบริเวณรอยต่อระหว่างความร้อนและความเย็นอาจเป็นพื้นที่หลบภัยสำหรับสิ่งมีชีวิตในรูปแบบที่เราไม่อาจจินตนาการได้ปัจจุบันเรายังไม่เคยเห็นภาพถ่ายของ Proxima b โดยตรงเนื่องจากมันอยู่ใกล้ดาวฤกษ์แม่มากเกินกว่าที่กล้องโทรทัศน์จะจับภาพได้ขณะที่โครงการ Breakthrough Listen กำลังเฝ้าฟังสัญญาณวิทยุที่อาจบ่งชี้ถึงอารยธรรมจากดาวดวงนี้ในอนาคตอันใกล้โครงการ Breakthrough Starshot จะเป็นผู้ส่งสารเดินทางข้ามห้วงอวกาศเพื่อนำคำตอบกลับมาการเดินทางครั้งนี้อาจเป็นก้าวสำคัญสู่การผจญภัยครั้งใหม่ของมนุษยชาติในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้สำหรับใครที่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วเจอปัญหานอนไม่หลับไม่สนิทเพราะความเครียดสะสมผมอยากให้ลองใช้ตัวช่วยที่ผมใช้เป็นประจำอย่าง Dip CBD เลยครับจริงๆแล้ว CBD นั้นไม่ได้แค่ช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับแต่ว่ายังช่วยให้หลับลึกขึ้นเสริมภูมิคุ้มกันและปรับสมดุลให้ร่างกายด้วย
เรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ผมพกติดตัวตลอดช่วงนี้เลยใครที่อยากลองใช้หรืออยากสนับสนุนผมสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยครับแค่แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยสแกน QR Code ที่ขึ้นบนจอนี้หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ